วันหยุดอยู่บ้านมาชวนสมาชิกทำกิจกรรมในครอบครัวสนุกๆอย่างเช่นการทำโดนัทเค้กสูตรเบเกอรี่ง่ายๆไม่ต้องใช้เตาอบไม่ต้องใช้เครื่องผสมก็ได้โดนัทไปทานอร่อยๆแล้วสูตรโดนัทสูตรนี้ทำง่ายมากเนื้อนุ่มอร่อยหอมในคลิปนี้จะบอกถึงวิธีการทำการอบและการใช้ช็อกโกแลตเคลือบจะต้องอบกี่นาทีจะใส่ผลไม้ด้วยได้ไหมคลิปนี้จะบอกอย่างละเอียดเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกมาตีส่วนผสมก่อนแจ็คใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน3ฟองใส่น้ำตาลทรายเกลือและกลิ่นวานิลลาลงไปจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันต่อไปใส่นมข้นจืดและน้ำมันจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวเพื่อนๆสามารถใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันคาโนล่าก็ได้เสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือตีส่วนผสมให้เข้ากันต่อไปใส่แป้งเค้กและผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมจะใช้แป้งเค้กพัดโบกเพื่อนๆสามารถใช้ยี่ห้ออื่นได้เสร็จแล้วใช้ตะกร้อมือตีส่วนผสมให้เข้ากันส่วนผสมมีเพียงเท่านี้เมื่อคนผสมไม่เข้ากันแล้วต่อไปเราก็นำไปใส่พิมพ์ได้เลยเสียบปลั๊กเครื่องทำโดนัทแล้วก็รอให้ร้อนจากนั้นเราก็ทาด้วยเนยหรือน้ำมันให้ทั่วพิมพ์ทั้งด้านบนและด้านล่างจากนั้นก็หยอดส่วนผสมลงไปรอบแรกจะหยอดแบบนี้ค่ะคือคลุมไปหมดเลยซึ่งเยอะเกินไปเดี๋ยวเรามาดูนะคะจากอบ3นาทีเมื่อครบเวลาก็เปิดดูเนื้อโดนัทนุ่มฟูขึ้นค่ะแต่ว่าล้นเพราะว่าเราใส่ส่วนผสมเยอะเกินไปสามารถนำโดนัทออกมาวางด้านนอกได้เลยไม่ต้องอบซ้ำหรือใครอยากให้สีเสมอกันจะกลับด้านแล้วก็อบซ้ำก็ได้รอบต่อไปจะเปลี่ยนมาใส่ถุงบีบแล้วก็บีบรอบๆโดยเว้นไว้ตรงกลางใช้เวลาอบ3นาทีครึ่งอบครั้งที่2แจ็คไม่ได้ทาน้ำมันเดี๋ยวเรามาดูผลกันค่ะอบ3นาทีครึ่งครบเวลาก็เปิดดูเลยเนื้อเค้กนุ่มฟูสีสวยเลยค่ะแต่เมื่อเรากลับด้านดูเขาจะเป็นขุยเพราะว่าเราไม่ได้ทาน้ำมันแต่ก็ยังได้สีสวยน่าทานรอบต่อไปจะลองใส่ผลไม้ดูค่ะครั้งนี้จะใส่ผลไม้แห้งอย่างเช่นลูกเกดและผลไม้รวมต่างๆผลไม้พวกนี้ควรนำไปแช่น้ำก่อนพักไว้ให้เสด็จน้ำแล้วก็หยอดใส่พิมพ์ก่อนหยอดผลไม้อย่าลืมทาเนยหรือน้ำมันด้วยนะคะจากนั้นก็หยอดส่วนผสมทับลงไปบนผลไม้มีข้อระวังอย่างเดียวคืออย่าใส่เยอะเกินไปจะล้นพิมพ์ไม่สวยอบ3นาทีครึ่งเหมือนเดิมครบเวลาก็ลองเปิดดูเลยค่ะได้โดนัทฟูสีสวยงามเลยค่ะแจ็คอยากให้เขาสีเสมอกันเมื่อกลับด้านแล้วแจ็คอบต่ออีกประมาณ30วินาทีอบต่ออีก30วินาทีครบเวลาก็เปิดเตาออกดูได้โดนัทผลไม้เนื้อนุ่มฟูสีสวยน่าทานมากๆนำโดนัทที่สุกแล้วมาพักไว้บนตะแกรงหากจะทำต่อก็สามารถหยอดต่อได้เลยถ้ากลัวพิมพ์จะแห้งก็อย่าลืมทาเนยหรือน้ำมันก่อนหยอดสรุปวิธีอบโดนัทคือเราจะต้องทาเนยหรือน้ำมันที่พิมพ์ก่อนทั้งด้านบนและด้านล่างใช้เวลาอบประมาณ3นาทีครึ่งจะกลับด้านแล้วอบใหม่หรือไม่อบใหม่ก็ได้สูตรนี้ทำออกมาได้24ชิ้นต่อไปเรามาดูวิธีการเคลือบช็อกโกแลตนำดาร์กช็อกโกแลตและเนยไปอุ่นให้ร้อนจากนั้นก็นำออกมาคนให้ละลายเข้ากันแล้วก็พักไว้ให้อุ่นๆวิธีการเคลือบง่ายๆนำโดนัทจุ่มลงไปในช็อกโกแลตจากนั้นก็ยกขึ้นมารอให้หยดจนสุดแล้วกลับด้านกลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้ให้เขาหยดน้อยที่สุด
จากนั้นก็นำไปวางพักไว้บนตะแกรงรอให้ช็อกโกแลตเซ็ตตัว ถ้าอยากได้ช็อกโกแลตสีก็ให้ใช้ไวท์ช็อกโกแลตเราก็นำไปผสมกับสีผสมอาหารใช้สีผสมอาหารสำหรับช็อกโกแลตเคลือบเสร็จแล้วจะตกแต่งเพิ่มเติมง่ายๆด้วยเกล็ดน้ำตาลเลือกแบบที่ชอบได้เลยค่ะเกล็ดน้ำตาลก็จะเพิ่มความหวานและความสวยงามโดนัทสูตรนี้เป็นขนมเบเกอรี่ที่ทำง่ายมากๆไม่ต้องใช้เครื่องตีไม่ต้องใช้เตาอบเพียงแค่มีเครื่องทำโดนัทราคาเบาๆก็ทำขนมโดนัทง่ายๆแบบนี้ได้เลยเนื้อโดนัทสูตรนี้มีความนุ่มอร่อยรสชาติหวานน้อยใส่ผลไม้ลงไปก็ช่วยเพิ่มความเปรี้ยวหวานอร่อยลงตัวใส่ช็อกโกแลตก็เพิ่มสีสันและความหวานอร่อยมากๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะหากเพื่อนๆชอบก็ลองทำดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ